ยุคเก้าเนี่ยแปลว่าคือโหราศาสตร์จีนเนี่ยประเทศจีนเขามองเห็นกลุ่มดาวนี้ชัดนะครับเป็นกลุ่มดาวที่เรียกว่ากลุ่มดาวที่มีอิทธิพลมีอยู่9ดวงต่อโลกมันมีเรื่องของธาตุด้วยใช่ไหมใช่ครับมาเป็นส่วนในการพิจารณาใช่ไหมคือมนุษย์เนี่ยอย่างที่ผมบอกมันมีองค์ประกอบของพลังงานเราต้องหาให้ได้ว่าธาตุเราคือธาตุอะไรวันเดือนปีเกิดน่ะไปหาธาตุได้แต่ผมว่าธาตุแบบนั้นน่ะเก่าไว้แล้วฮวงจุ้ยยุคยุค9นี่คืออย่างนี้สิ่งที่ผมเกริ่นมาตั้งแต่ต้นเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยอยู่ภายใต้อิทธิพลของเทพคือของพลังงานที่ยิ่งใหญ่แล้วกันที่อยู่ในจักรวาลที่อาจจะแตกตัวมาเป็นระบบสุริยะเป็นดวงดาวเป็นกลุ่มดาวฤกษ์เป็นกลุ่มดาวอะไรต่างๆยุค9เนี่ยแปลว่าคือโหราศาสตร์จีนเนี่ยประเทศจีนเขามองเห็นกลุ่มดาวนี้ชัดนะครับเป็นกลุ่มดาวที่เรียกว่ากลุ่มดาวที่มีอิทธิพลมีอยู่9ดวงต่อโลกนะครับเขาเรียกดาวเหนือแล้วกันหรือดาวฤกษ์กลุ่มนี้ดาวกระบวยบางทีเรียกดาวกระบวยก็กลุ่มดาวกระบวยเป็นรูปเรียงเป็นเนี่ยเหมือนกระบวยนะใช่ครับทีนี้คือแบบนี้แปลว่าอะไรคือเขาเชื่อถือเขาค้นคิดมาแล้วว่าถ้าดวงดาวใน9ดวงเนี่ยส่งอิทธิพลกับโลกในคืออย่าลืมว่าโลกมันหมุนตลอดระบบสุริยะก็หมุนเคลื่อนที่ไปตลอดดาวฤกษ์ก็เคลื่อนที่ไปตลอดในกาแล็กซี่ของมันในกาแล็กซี่ก็เคลื่อนที่ในจักรวาลจักรวาลก็เคลื่อนที่ในมหาจักรวาลมันเป็นอะไรที่ไม่มีวันสิ้นสุดเราลองนึกถึงว่าเราเล็กแค่ไหนเมื่อเรานั่งอยู่บนเครื่องบินแล้วมองลงมาคือพอเขากำหนดว่ายุคมีอยู่9ยุคเพราะมันดาวมันมี9ดวงเขาก็มองไปว่าแต่ละยุคเนี่ยมันให้ผลอะไรมั่งเราเป็นมนุษย์ที่อย่างที่ผมบอกตัวเล็กมากเวลาดวงดาวทำอิทธิพลมันส่งผลขนาดใหญ่ยุค9เนี่ยหรือ1 2 3 4 5 6 7 8จน9เนี่ยถือว่า180ปีมันเริ่มตั้งแต่พศ2400ด้วยซ้ำโอ้180ปียุคเลยครบยุค9แล้วยุคหนึ่ง20ปีนี่ผ่านมายุค9แล้วไม่รู้เรื่องเลยใช่ครับเพิ่งจะมาถามพี่อ้อเนี่ยตอนที่แบบแล้วปีที่1ของยุค9เนี่ยคือเริ่มปีนี้เลยแหละฮะปี67เนี่ยปี67เลยขยับเข้ายุค9แล้วนับไปอีก20ปีนับไปอีก20ปีไม่รู้เราจะได้อยู่ผมนะไม่ใช่คุณกนกไม่รู้จะอยู่ถึงโอ้พี่60สบายพี่อ้อเนี่ยอยู่ไป100ปีโอ้จริงเหรอแต่ว่ามันมียุค10ไหมพี่อ้อไม่มีมันแต่เป็นนับหนึ่งใหม่พอหมดยุค9ปุ๊บวนนับไปเพราะว่าดวงดาวมีแค่9ดวงยกเว้นเข้าไปเจออีกดวงหนึ่งถึงจะเป็นยุค10คือเริ่มปี67แน่นอนส่งผลกับโลกก็ส่งผลกับแต่ละประเทศแต่ละภูมิภาคแต่ละส่วนของโลกนี้นะครับแล้วพี่อ้อบอกว่ามันมีเรื่องของธาตุด้วยใช่ไหมใช่ครับมาเป็นส่วนในการพิจารณาใช่ไหมคือมนุษย์เนี่ยอย่างที่ผมบอกมันมีองค์ประกอบของพลังงานเราต้องหาให้ได้ว่าธาตุเราคือธาตุอะไรซึ่งธาตุเนี่ยหลายคนก็บอกก็ไปดูดวงแต่ตอนเด็กๆธาตุอันนั้นมันธาตุเกิดก็เหมือนโทรศัพท์ iPhone ตัวใหม่ iPhone 15ออกมาพร้อมกันเนี่ยธาตุเดียวกันหมดไม่ว่าโอกาสความสามารถกล้องเท่านี้ความจำเท่านี้นู่นนี่แหละจัดว่าธาตุเดียวกันใช่ธาตุมีอะไรบ้างพี่อ้อถ้าทางจีนเนี่ยที่ผมศึกษาฮวงจุ้ยมาผมจะใช้ธาตุแบบจีนก็คือน้ำไม้ไฟดินทองมันจะไล่ตามเข็มนาฬิกาน้ำไม้ไฟดินทอง5ธาตุเพราะนั้นฮวงจุ้ยดูให้แม่นดูหลักใหญ่หลักพลังงานใหญ่ที่กำกับโลกก่อนดาว9ดวงแล้ววันนี้เข้าดาวที่เป็นธาตุไฟแปลว่าอะไรโลกจะเปลี่ยนแปลงในทางร้อนแรงไวเกลี้ยกล่อมมันแสดงถึงความสว่างจะดีก็ได้จะร้ายก็ได้สว่างนี่คือดีถูกไหมถูกต้องครับทีนี้มันอยู่ที่ว่าเราจะใช้ประโยชน์ยังไงแต่ละปัจเจกคนนี่แหละจะใช้แต่ทีนี้ยุค9เนี่ยมันพูดถึงประเทศหรือภูมิภาคคือเรื่องยุคเนี่ยมันพูดถึงภูมิภาคอะไรจะเกิดขึ้นในภูมิภาคต่างๆซึ่งภูมิภาคที่มันใกล้ธาตุไฟที่สุดคือ00
และโลกมันเอียงศูนย์สูตรกับใต้ศูนย์สูตร ถูกหันเข้าหา ดวง ดาว ดวงนั้น อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับธาตุไฟวันนี้มีอะไรบ้าง เศรษฐกิจที่เกี่ยวกับดิจิทัลเกี่ยวกับไอ้ขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้า เกี่ยวกับกระแสไฟทั้งหลายเนี่ย รถไฟฟ้า ทุกอย่างเนี่ย รถ EV รถ EV ทุกอย่างเนี่ยจะมาแรงมาก อันนี้ดีใช่ไหม ดี ระบบโซเชียลทันสมัยดีมีธาตุไฟแปลว่าว่องไวรวดเร็วนะครับ แล้วก็แต่มันก็ทำให้เกิดความร้อน เกิดความเกลี้ยวกล่อมความกล้าหาญความสงครามอ่ะมันจะเกิดจากธาตุไม่ไม้ก็ไฟนะครับ ไม้มันกระตุ้นไฟถ้าติดแต่ยุคนี้มันเข้าธาตุไฟ ตอนสงครามโลกครั้งที่ 2 ครั้งที่ 1 ตอนนั้นธาตุอะไร เป็นธาตุไม้นะครับ ธาตุไม้ตอนนั้นประมาณยุคอะไรฮะ ยุค 3 ยุค 4 ต่อยุค 5 ธาตุไม้แล้วทำไมมันเกิดสงครามโลกอ่ะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงของประเทศที่มันเขาเรียกว่าธาตุไม้มันก่อให้เกิดไฟธาตุไม้เป็นธาตุความรักมุมความรักทีนี้มันก็เกิดผลประโยชน์ ประเทศที่มันได้ธาตุไม้ส่งผลดีๆเนี่ยบางทีมันก็ได้ผลประโยชน์ที่เยอะและอยากได้เยอะกว่านั้นอีกมันกระตุ้นให้เกิดธาตุไฟได้อยากได้ผลประโยชน์ที่เยอะมากรวมพลรวมพวกยึดเขาเลยดีกว่าตัวเองรวมพลในประเทศได้แล้วยังรวมพรรคพวกอีกไปยึดเขาก็เลยเกิดสงครามใช่มันกระตุ้นธาตุไม้มันกระตุ้นให้เกิดธาตุไฟฉะนั้นธาตุไฟในยุค9เนี่ยมีโอกาสจะเกิดสงครามไหมผมว่าตัวมันเองมีโอกาสเกิดอยู่แล้วไฟฟ้าเนี่ยใช้ดีๆมันดีมากใช้ไม่ดีมันไฟช็อตเลยระเบิดตุ้มเลยนะครับเราเห็นภาพเยอะๆมาแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนทุกวันนี้ต้องทำมากขึ้นคืออย่าให้มันช็อตที่มันมีผลคือผลของธาตุไฟมันดีมันอุ่นมันสว่างมันเร็วแต่ในผลเสียของมันก็อย่างที่บอกมันก่อให้เกิดความเกลี้ยวกล่อมความดุดันความร้อนทีนี้คนที่จะต้องเข้าธาตุไฟไปอีก20ปีเนี่ยธุรกิจที่มันเกี่ยวกับธาตุไฟเนี่ยมันสำคัญมันจะเติบโตแต่ก็ก่อให้เกิดความขัดแย้งต่อสู้แย่งชิงกันรุนแรงไม่ว่าน้ำมันเนี่ยมันเหมือนธาตุดินหรือธาตุน้ำไม่ใช่มันคือธาตุไฟพลังงานมันคือพลังงานการติดไฟโรงไฟฟ้าทุกอย่างจะดีหมดนะครับเพราะว่ามันจะมีการคอนซูมแล้วก็ธาตุไฟเหมือนคือทิศใต้ในโลกนี้ธาตุไฟมันคือทิศใต้พวกที่อยู่ใต้อย่างใต้ศูนย์สูตรหรือระหว่างศูนย์สูตรอย่างเราเนี่ยประเทศไทยจะรุ่งเรืองแสดงว่าปีนี้ทิศใต้ดีอย่างเงี้ยเหรอ20 ปีนี้ดีมันคืออะไรที่มันอยู่ธาตุไฟดีแต่ตัวเราต้องสัมพันธ์กับธาตุไฟก่อนนะไม่ใช่อะไรไม่ใช่ทางใต้หมดไม่ใช่พี่งั้นนี่ก็ขับฮาร์เลย์ไปทางใต้อย่างเดียวเลยไม่ใช่มุ่งทางใต้ไม่ใช่ต้องดูท่าตัวเองด้วยต้องดูหลายๆอย่างด้วยมันไม่ถูกว่าผมถือว่ามันเป็นสมการมันเป็นสมการไม่งั้นปฏิบัติยากครับเพราะฉะนั้นมันมีวิธีที่แก้ไขด้วยตัวเองแต่ต้องถอดสมการก่อนใช่ครับยุค9เนี่ยน้องมวยธาตุอะไรเราจะรู้ได้ยังไงก็ตรวจดูเพราะว่าอย่างที่บอกวันเดือนปีเกิดน่ะไปหาธาตุได้ แต่ผมว่าธาตุแบบนั้นน่ะเก่าไว้แล้วมันเก่าคือมันเป็นธาตุดั้งเดิมเหมือนโทรศัพท์ที่มันออกมาสดๆอ่ะมันก็ทายได้ว่าธาตุแบบนี้มีโอกาสจะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นตามความสามารถเกิดมาวันเดือนปีเกิดนู้นนะฮะตอนนั้นอาจจะธาตุนั้นแต่ปัจจุบันนี้มันเคลื่อนไปเรื่อยๆและหลังๆผมเริ่มรู้ว่ามันเคลื่อนทุก12ปีเคลื่อนทุก12ปีอย่างเช่นเด็กมนุษย์นี่เปลี่ยนแปลงทุก12ปีชัดเจนเด็กแรกเกิดจนอายุ12เนี่ยเป็นเรื่องเรียนรู้13ขึ้นไปเนี่ยเป็นช่วงเรียนรู้วิชาชีพเรียนรู้ที่จะชอบเรียนรู้ที่ตัวเองถนัดเรียนรู้อะไรบางคนอยากเป็นนักร้องก็ต้องฝึกตั้งแต่ไล่มาถึง24นี่แหละ13พวกเนี้ยผู้หญิงเริ่มมีประจำเดือนเปลี่ยนแปลงหมดทุกอย่างใครฝักใฝ่อะไรมันจะหลงไปนั่นแล้วไม่คืนแล้วไม่คืนแล้วใครรักเรียนก็เรียนอยู่นั่นแหละช่วงใครเกเรก็เกเรเนี่ยเขาเรียกช่วงที่เราเรียกว่าวัยรุ่นมันร้อนเทวดาก็เปลี่ยนด้วยเทวดายุคแรก12ปีเนี่ยพวกแม่ซื้อไปหมดแล้วเราเข้าใจว่าอยู่กับเรามาตลอดชีวิตเนี่ยไม่มีแล้วเทวดาชุดใหม่เข้ามาแล้วเป็นชุดเกี่ยวกับการเรียนรู้
จะเรียนรู้ดีไม่ดีไม่รู้ว่าเทวดาจะมีกิเลสหรือไม่มีกิเลสไม่ทราบ แต่มันจะส่งผลทันที แล้วพอหลังจากนั้นเป็นยุคแสวงเขาเรียกว่าพอหมดยุคอีก12 ปีคือ24คือยุคเปลี่ยนที่รุนแรงยุคตั้งต้นชีวิตยุคผู้ใหญ่ที่เรียกว่าเบญจพงษ์เบญจเพศเนี่ยให้ระวังมันจะเปลี่ยนทันทีเทวดามันจะเริ่มออกแล้วก็เปลี่ยนเวรใหม่เป็นอีกชุดหนึ่งเป็นยุคเขาเรียกแสวงหาแสวงหาแปลว่าอะไรแปลว่าทดลองทำนู่นทดลองจบแล้วนี่อยากเป็นอย่างงู้นอยากเป็นนี้สำเร็จไม่สำเร็จอยู่ที่ล้มลุกคลุกคลานตรงนี้ในอาชีพหลังจากนั้นก็เป็นยุคที่40 กว่าแล้ว46ใช่ครับ36ขึ้นไปพวก36 37ขึ้นไปถึง48ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งเป็นช่วงที่เราเรียกเก็บเกี่ยวนึกออกไหมครับเก็บเกี่ยวทำงานเก็บเกี่ยวไปพอหมดจากนั้นก็หมดจาก48ก็49ไปถึง60เนี่ยเป็นยุคใช้ชีวิตเสวยสุขซะซึ่งธาตุก็จะเปลี่ยนในทุกๆ12 ปีเปลี่ยนครับ แล้วก็พอหลังจากนั้นก็เป็นหลังจาก60เป็นเรื่องสุขภาพแล้วเทวดามันจะขยับตลอดท่านจะขยับตลอดจริงๆคือคลื่นที่มันส่งผลกับเรานี่เกิดจากที่ผมพยายามทดลองเทสดูเวลาผมตรวจผมจดทุกคนน่ะเพื่อหาสถิติเพื่อหาความเป็นไปได้ของมันเพราะไม่มีอะไรเป๊ะไอ้ที่ตรวจก็ไม่ใช่ว่าจะเป๊ะเพราะเราไม่รู้ถึงปัจจัยลึกๆแต่ปัจจัยที่มันส่งออกมาให้เห็นนะตรวจได้เลยอย่าง10 คนเนี่ยเจอแบบนี้สัก 7-8 คนก็โอเคแล้วเข้าใจแล้วเริ่มเข้าใจแล้วต้องอย่างนี้แน่นอนแล้วต้องอย่างนี้และที่สำคัญที่เราตรวจเจออีกที่ผมพยายามหาโมเดลให้เจอใน8ปัจจัยเนี่ย8ปัจจัยเนี่ยสิ่งที่ผมสนใจสุดคือปัจจัยเรื่องวิญญาณมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ